ยายไปกันดูโอเคแล้วก็จะมีโทรศัพท์ลำโพงให้นะคะ มีเครื่องทำกาแฟให้ค่ะมีอุปกรณ์ต่างๆให้ตรงนี้นะคะ เป็นตู้รองเท้านะคะ มีร่มให้นะคะ มีร่มให้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวี ข้างนอกก็จะมีโต๊ะให้นะคะข้างในก็จะมีโต๊ะให้เหมือนกันที่ในส่วนของห้องนอนของเราค่ะ ห้องนอนก็จะเห็นวิวสระนะคะ ห้องนอนจะเห็นวิวสระน้ำแต่งตัวพร้อมมาออกกำลังกายนะคะ นี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนของเรานะคะ ในห้องนอนก็จะมีทีวีนะคะ ในส่วนของข้างนอกนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอนี่ที่นั่งเล่นนะคะ ที่อาบแดดนะคะ ทะเลสวยมากอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะผู้หญิงน้องขออนุญาตนะคะโอเคค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะเอาก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาค่ะ ที่นะคะ รีวิวก่อนนะครับยั่วๆยั่